เขารีบกลับไปเปิดคอมพิวเตอร์ตรวจสอบข้อมูลที่ลิงก์มาจากข้อมูลส่วนกลางของศูนย์ประชากรทั่วประเทศทั้งหมดเขียนโปรแกรมใหม่ของจำนวนประชากร7เพื่อคัดกรองหากลุ่มประชากรเท่าที่เขาต้องการระบุวันเดือนปีเกิดและภูมิลำเนามันเป็นสิทธิประโยชน์ของคนที่เข้าไปทำงานกับข้อมูลส่วนกลางในช่วงที่รัฐบาลต้องการปรับปรุงข้อมูลของคนในประเทศทั้งหมดลงในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เขานั่งอยู่ตรงนั้นเขารวบรวมมันทำงานอยู่กับข้อมูลเหล่านั้นช่วงแรกเขาเพียงมองดูรายชื่อรายละเอียดของแต่ละคนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอาศัยความรู้ความสามารถของตัวเองเกี่ยวกับดวงดาวทั้งหลายเพียงมองดูวันเดือนปีเกิดของผู้คนที่เดินเข้ามาติดต่อแล้วพิจารณาชื่อนามสกุลเขาก็สามารถรู้ได้ว่าชื่อของคนคนนั้นเหมาะสมและสอดคล้องกับชะตากำเนิดของเจ้าตัวหรือไม่รายชื่อหลากหลายซ้ำกันไปมาบ้างสะกดการันต่างกันบ้างหรือตกแต่งเสียงด้วยอักขระวิธีและพยัญชนะให้วิจิตรเพื่อความแตกต่างการสร้างสิริมงคลของตัวเองบ้างบางคนเขาพูดคุยแล้วรู้สึกถูกชะตาก็จะบอกกล่าววิธีการแก้ไขชื่อนามสกุลออกไปจนนานวันเข้าเขารู้สึกถึงความชำนาญของตัวเองเขาพิจารณาลึกซึ้งลงไปกว่าชื่อนามสกุลเขาพิจารณาตัวตนตามหลักเกณฑ์ต่างๆที่เขาศึกษาเริ่มเรียนรู้ผู้คนผ่านดวงดาวแตกฉานและลึกซึ้งไปกับเคล็ดวิชาพยากรณ์หลากหลายเขาจดรายชื่อผู้ที่เคยมานั่งขอให้เขาทำนายทายทักโชคชะตาแล้วจัดกลุ่มคนเหล่านั้นไว้ในระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ส่วนตัวที่สร้างขึ้นช่วง11ปีที่เขารับพยากรณ์และทำงานราชการไปพร้อมกัน11ปีที่เขานั่งรับพิจารณาดวงดาวของผู้คนอยู่ตรงสนามหลวงแล้วย้ายไปนั่งที่มุมท่าเรือถึงแม้ทุกวันนี้จะมีระบบโปรแกรมพยากรณ์ทางคอมพิวเตอร์หรือเว็บไซต์รับดูดวงมากมายเท่าไหร่มันก็ไม่เหมือนกับการมานั่งขอให้ทำนายกันตัวต่อตัวกับนักพยากรณ์อยู่ดีมีคนมานั่งขอรับการดูดวงจากเขาจำนวนมากในแต่ละวันบางวันได้ดูเป็น10 คนบางวันก็ดูได้ไม่กี่คนแต่การที่เขามานั่งรับพยากรณ์ที่ร้านอาหารของกิตติกาเกือบทุกวันยิ่งเพิ่มจำนวนผู้คนที่เคยมารับการพยากรณ์กับเขามากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเขาเคยลองคำนวณเล่นๆถึงจำนวนผู้คนที่เคยมาหาและให้เขาพยากรณ์ชีวิตของผู้คนไปทั้งหมดตั้งแต่เขาเริ่มเป็นนักพยากรณ์ในช่วงเวลา11ปีมีจำนวนถึง 12,045 คนหากมีใครมาเห็นตัวเลขนี้เข้าอาจจะตกใจที่คนไทยยังเชื่อถือเรื่องการพยากรณ์ต้องมาขอให้เขาทำนายเป็นจำนวนมากขนาดนั้นผลลัพธ์นี้อย่างไรที่จะเป็นตัวยืนยันว่าอาชีพของเขายังเป็นเสาหลักให้ผู้คนได้พึ่งพาอาศัยกันไปอีกนานและที่น่าประทับใจที่เขาสรุปได้ว่าลูกค้าของเขาส่วนใหญ่ไม่ใช่คนรุ่นเก่าที่อายุเลย50 ปีแต่กลับเป็นเด็กและคนหนุ่มสาวทั้งนั้นบางคนเรียนหนังสือเรียนในระดับการศึกษาสูงที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลให้ได้เงินอุดหนุนคุณภาพมาตรฐานการศึกษาบางคนก็เพิ่งเรียนจบแต่เคว้งคว้างกับการหางานทำให้ตรงกับสายวิชาที่เรียนมาทั้งที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงเรียนวิชาตามหลักสูตรพวกนั้นไปทำไมพอจบการศึกษาก็ไม่รู้จะเอาไปทำงานอะไรได้ในสังคมปัจจุบันคนพวกนั้นล้วนเป็นคนรุ่นใหม่ที่แลดูเคว้งคว้างไม่รู้ทิศทางของตัวเองที่หลงไหลไปตามกระแสวัตถุแข่งการเรียนแข่งกันสอบเข้ามหาวิทยาลัยเพื่อเอาคณะวิชาที่คะแนนสูงเป็นตัวหลักเพื่อแข่งแย่งกับคนอื่นว่าเก่งว่าฉลาดกว่าแต่ไม่รู้ว่าแท้จริงตัวเองชอบวิชาที่เรียนไหมจะทนใช้วิชาที่เรียนมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้แค่ไหน
หรือบางคนร่ำเรียนในคณะที่รัฐบาลต้องลงทุนเงินอุดหนุนการศึกษาปีละเป็นล้านบาทต่อหัวเพราะเป็นสาขาที่ขาดแคลนและต้องการผลิตประชากรคุณภาพออกมาแต่พอพวกเขาเรียนจบเขาถือว่าเขามีความสามารถเด่นดังทุกคนกล่าวขวัญถึงอยากพูดคุยเพราะความเด่นดังจนกลายเป็นดาราเป็นนายแบบตามกระแสสื่อวัตถุปัจจุบันท้ายสุดแล้วก็ไม่ได้วิชาความรู้ที่เรียนออกมาความสูญเสียเช่นนี้ไม่ใช่เวลาที่พวกเขาหมดไปในรั้วการศึกษาแต่สูญเสียถึงเงินทองที่รัฐบาลลงทุนไปในการศึกษาของคนเหล่านั้นด้วยเช่นกันแล้วใครจะชดเชยได้พ่อแม่ที่เอาแต่วุ่นวายทำงานหาเงินเลี้ยงปากท้องเด็กวิ่งตามกระแสแฟชั่นจนไม่รู้จักความต้องการที่แท้จริงของตัวเองเด็กไม่รู้พ่อแม่มองไม่เห็นทุกคนสับสนจึงยิ่งพากันดิ่งลงสู่ความโดดเดี่ยวของตัวตนแต่ละคนตัดขาดความรับผิดชอบของตัวเองออกจากสังคมเรียกร้องแต่ความพึงพอใจของตัวเองในแต่ละวันและลงท้ายด้วยการแสวงหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างหนักหนาสาหัสทางออกทางหนึ่งก็คือการเดินมาหาหมอดูอย่างพวกเขาเพื่อขอรับคำทำนายเรื่องเนื้อคู่เรื่องความรักมาเป็นอันดับต้นๆเรื่องงานตามมาเป็นอันดับรองแสวงหาโอกาสและความก้าวหน้าของตัวเองกันทั้งสิ้นแล้วอนาคตของเมืองนี้มันจะบูดเบี้ยวไปถึงไหนกว่าเด็กกลุ่มนี้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าเขาจะฝากฝังชีวิตยามแก่ชราไว้กับเด็กพวกนี้ได้หรือนั่นเขาจึงต้องรีบเปลี่ยนแปลงทุกอย่างของเมืองนี้ก่อนที่สังคมมันจะบิดเบี้ยวจนเกินเยียวยาเขาจึงมีชะตาชีวิตของคนนับหมื่นอยู่ในมือประกอบกับข้อมูลประชากรที่เขามีรายละเอียดของทุกๆคนเขาไล่เรียงข้อมูลของทุกคนที่เขาต้องการเขียนโปรแกรมข้อมูลประชากรกลุ่มคนที่เขาคัดเลือกออกมาเป็นผู้ถูกเลือกคนที่เคยมีวันเดือนปีเกิดในมือเขาและข้อมูลส่วนตัวของผู้คนเหล่านั้นจากฐานข้อมูลประชากรที่เขารับผิดชอบอยู่จึงถูกนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพคัดกรองดวงชะตาคนที่เสริมดวงของเขาขึ้นมา4 คนเป็นผู้ถูกเลือกคน4 ธาตุและในเวลานี้เขาต้องการคนธาตุน้ำมาร่วมพิธีอันยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นมาตามตำราแก้เคล็ดดวงเมืองเวลานี้ถ้อยคำที่ระบุว่าหลักเหตุอาเพศธานีผู้เสริมชะตาเสวยสุขขาวดีเล็งเห็นกระทำบัตรพีมิเว้นธรณินคงคาวายุเตโชเมื่อเหตุมหันตภัยร้ายเกิดขึ้น1 ครั้งย่อมบ่งบอกนิมิตถึงเลิกการกระทำพิธีกรรมบูชานพเคราะห์เพื่อทำลายความเข้มแข็งของดวงเมืองอีกครั้งจะเกิดขึ้นไม่ไกลจากเหตุอุบัติภัยดังกล่าวเขาจึงตื่นเต้นกับเหตุร้ายที่เพิ่งเกิดขึ้นใจกลางเมืองเมื่อมันเกิดเหตุรถไฟใต้ดินชนกันถือว่าเป็นผลพวงตามแรงกระตุ้นของดาวพระเสาร์ในเรือนสหัชชะจึงเป็นนิมิตที่ดีสำหรับเขาอีกทั้งดวงของผู้ถูกเลือกที่เหลืออีก3 คนในมือของเขาชื่อนามสกุลที่อยู่และที่ติดต่อได้ทั้ง3 คนถูกเก็บรวบรวมไว้ในคอมพิวเตอร์คราวนี้เหลือแต่การคำนวณหาระยะเวลาจากดวงชะตาที่ผู้ถูกเลือกพร้อมจะเสวยสุขขาวดีเท่านั้นเขาจะนำมาคำนวณประสานกับระยะเวลาที่เกิดเหตุร้ายกับบ้านเมืองก็จะสามารถหาเลิกเวลาที่จะจัดพิธีกรรมครั้งต่อไปเพราะสัญญาณให้ดำเนินการคำนวณวิถีดวงดาวเพื่อค้นหาวันเวลาเลิกเพื่อประกอบพิธีกรรมครั้งที่2มันดังขึ้นแล้วติดตามฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน